สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสร้างพาเลทสีใน Affinity Designer นะคะอันดับแรกกด3ขีดด้านบนค่ะกดคำว่า Place นะคะแล้วก็เลือกเอาจากรูปภาพนะคะที่เราอาจจะเซฟมาหรือเอาอาจจะทำเอาไว้นะคะกดติ๊กถูกแล้วก็กด Add ค่ะแล้วก็ลากลงมาในกล่องอาร์ตบอร์ดของเรานะคะไอ้ใหญ่นิดนึงเนาะจะได้มองดูสะดวกนะคะแล้วก็กดพื้นที่ว่างด้านข้างนะคะให้ขอบหายไปนะคะต่อไปกดตรงพาเลทสีนะคะกด3ขีดด้านบนเลือก Add Application Palette ค่ะแล้วก็กดตั้งชื่อสีของเรานะคะจะกดเลือกสีตามธีมหรือตามเทศกาลก็ได้นะคะแล้วเราก็มีตัวดูดสีนะคะแล้วก็ลากมาดูดสีที่เราต้องการเลยค่ะอย่างตัวอย่างจะเป็นสีฟ้านะคะเรากดดูดเข้าไปเห็นไหมคะมันจะมีสีฟ้าเกิดขึ้นตรงตัวดูดสีนะคะกดอีกทีนึงข้างๆตัวดูดสีนะคะให้ฟิลมันเปลี่ยนเป็นสีปัจจุบันแล้วเลือก Add Current File to Palette ค่ะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะไปกับทุกๆอันที่เราจะเซฟเลยนะคะค่ะทำไปเรื่อยๆเลยมันจะเรียงนะคะ1 2 3 4 5ค่ะกดเข้าไปแล้วก็กดเลือกให้ฟิลมันเปลี่ยนเป็นสีปัจจุบันที่เราดูดเข้ามานะคะแล้วก็กด3ขีดด้านบนนะคะแล้วกด Add Current File to Palette ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้พาเลทสีที่เป็นธีมของเรานะคะในแอปนี้นะคะบ๊ายบาย